แม้กรุงปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศสจะขึ้นชื่อเรื่องของความสวยงามอันเป็นเอกลักษณ์แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าลึกลงไปใต้ดินของนครสุดโรแมนติกแห่งนี้มีสุสานใต้ดินขนาดใหญ่ซุกซ่อนอยู่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 18 เพื่อแก้ไขปัญหาจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นจนทำให้มีร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นตามไปด้วยปัจจุบันสุสานใต้ดินแห่งกรุงปารีสได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอุโมงค์ใต้ดินที่น่าสะพรึงกลัวนี้อับดุลไททูบจึงอาสานำเรื่องราวความเป็นมาฝากกันในสุสานใต้ดินปารีสกับต้นกำเนิดอันมืดมนไปติดตามกันครับ1. หลุมยุบสร้างความเสียหายฆ่าชีวิตผู้คนสิ่งปลูกสร้างที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของกรุงปารีสหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นอาสนวิหารโนตรดามกลุ่มอาคารสถาปัตยกรรมสไตล์บาโรกลีซองวาลิสหรือพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ล้วนสร้างมาจากหินปูนลูเตเชียงหรือที่เรียกกันว่าหินปารีสซึ่งเป็นหินปูนชนิดหนึ่งที่พบได้เฉพาะในเมืองหินชันกรุงปารีสตั้งแต่สมัยปกครองโดยจักรวรรดิโรมันช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เขตเมืองขยายตัวมากขึ้นจนมีการสร้างอาคารต่างๆทับซ้อนอยู่เหนือเมืองหินเก่าที่อยู่ใต้ดินทำให้พื้นดินบริเวณนั้นไม่มั่นคงมากนักเป็นเหตุให้ในปี 1774 ได้เกิดหลุมยุบขนาดใหญ่ขึ้นที่ถนนสายเก่าทางฝั่งซ้ายของกรุงปารีสกลืนกินบ้านเรือนเกวียนและผู้คนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากการพลัดตกจากความสูงมากกว่า 26 เมตรไม่กี่ปีต่อมาก็เกิดหลุมยุบขึ้นอีกหลายแห่งทำให้ชาวเมืองเกิดความตื่นตระหนกไปทั่วกรุงปารีสเพื่อจัดการกับเรื่องนี้พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 แห่งฝรั่งเศสจึงจัดตั้ง IGC ซึ่งเป็นหน่วยงานพิเศษขึ้นมาในปี 1777 เพื่อรับผิดชอบบริหารจัดการจัดทำแผนที่และควบคุมดูแลเมืองหินใต้กรุงปารีสสถาปนิกชาวฝรั่งเศสและหัวหน้าผู้ตรวจการคนแรกของหน่วยงานชาร์ลส์อักเซลกิโยโมจึงเริ่มค้นหาวัสดุและวิธีการสำหรับค้ำยันเมืองร้างนี้ไว้ 2. สุสานที่แออัดและกลิ่นเหม็นจากซากศพในช่วงศตวรรษที่ 18 เมื่อมีผู้เสียชีวิตชาวปารีสส่วนใหญ่จะถูกฝังในหลุมศพรวมบริเวณโบสถ์ประจำตำบลของแต่ละคนโดยจะเปิดหลุมศพทิ้งไว้จนกว่าจะเต็มซึ่งกระบวนการนี้อาจใช้เวลานานหลายเดือนแล้วจึงค่อยปิดหลุมศพและหลังจากผ่านไป 5 ปีเมื่อศพย่อยสลายไปตามธรรมชาติก็จะเปิดหลุมศพออกมาอีกครั้งเพื่อนำกระดูกออกมาและย้ายไปที่ห้องเก็บศพสุสานที่ใหญ่ที่สุดในกรุงปารีสในขณะนั้นคือสุสาน Holy Innocent ซึ่งใช้งานต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลากว่า 500 ปีแต่เมื่อเมืองขยายตัวมากขึ้นศพผู้เสียชีวิตก็เพิ่มมากขึ้นปัญหาความแออัดจึงส่งผลมาถึงสุสานฝังศพด้วยในช่วงเวลานั้นผู้เสียชีวิตประมาณ 1/10 ของเมืองจะถูกนำมาฝังที่สุสานนี้ทุกปีชาวปารีสพากันแย่งชิงพื้นที่ในสุสานโดยเฉพาะบริเวณที่ติดกับตลาดเลอาลอันพลุกพล่านและเมื่อกลิ่นศพที่ฝังอยู่ในสุสานผสมกับกลิ่นของเนื้อสัตว์ที่ขายอยู่ในตลาดและสิ่งปฏิกูลจากกองขยะส่งผลให้ตลาดเลอาลกลายเป็นศูนย์กลางของการแพร่เชื้อโรคความกังวลเกี่ยวกับด้านสุขอนามัยจึงเพิ่มขึ้นพร้อมๆกับการเสื่อมอำนาจลงของคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกในฝรั่งเศสซึ่งขณะนั้นพรรคการเมืองมองว่าคริสตจักรเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความทันสมัยไร้ซึ่งความเจริญก้าวหน้าและขาดสุขอนามัยที่ดีด้วยเหตุนี้ในปี 1765 รัฐสภาแห่งปารีสจึงประณามการฝังศพในพื้นที่โบสถ์และประกาศว่าการฝังศพที่เกิดขึ้นหลังจากวันขึ้นปีใหม่จะต้องทำในสุสานแห่งใหม่นอกเขตเมืองแม้กฎหมายดังกล่าวจะไม่เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ศรัทธาที่ต้องการฝังศพในสถานที่เดียวกันกับที่สมาชิกครอบครัวถูกฝังไว้มานานหลายศตวรรษแต่วิกฤตการณ์ครั้งใหม่ก็ทำให้ต้องทำตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากในฤดูใบไม้ผลิในปี 1780 ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนถนนริมฝั่งตะวันตกของสุสาน Holy Innocent เริ่มพร่ำบ่นเกี่ยวกับปัญหาระบบทางเดินหายใจคลื่นไส้อาเจียนรวมไปถึงอาการเผลอคลั่งเมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็พบว่าก๊าซจากศพที่กำลังเน่าเปื่อยได้ทะลุผ่านผนังห้องใต้ดินและลอยขึ้นมาที่ชั้นล่างของบ้านอย่างน้อย3หลังเป็นเหตุให้มีพระราชกฤษฎีกาประกาศให้สุสาน Holy Innocent เป็นภัยคุกคามต่อเมืองและมีคำสั่งปิดสุสานแห่งนี้ลง 3. อาณาจักรแห่งความตายพื้นที่แห่งความเท่าเทียมหลังจากปิดสุสานในเดือนธันวาคมปี 1785
คนงานจึงเริ่มขุดศพจากสุสาน Holy Innocent และขนย้ายไปยังสถานที่แห่งใหม่นั่นคือสุสานใต้ดินแห่งปารีสซึ่งสร้างขึ้นบริเวณเหมืองเก่าใต้ดินขนาดใหญ่ของเมืองและเป็นทางเลือกในการจัดเก็บศพที่ถูกสุขอนามัยมากกว่าแต่แผนการย้ายต่างๆก็ต้องหยุดชะงักลงชั่วคราวเนื่องจากเกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสขึ้นในปี 1789 ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากโดยศพที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตลอดช่วงเวลาแห่งความรุนแรงนี้ถูกขนย้ายไปฝังในสุสานใต้ดินแห่งใหม่อย่างต่อเนื่องจนถูกเรียกขานกันว่าอาณาจักรแห่งความตายภายในสุสานใต้ดินจะไม่มีป้ายหลุมศพจารึกหรือเครื่องหมายใดๆชาวปารีสจากทุกชนชั้นและหลายศตวรรษต่างก็ถูกนำมาฝังอยู่เคียงข้างกันทั้งยังมีการนำกระดูกจากศพกว่า6 ล้านศพมาสร้างเป็นอุโมงค์และกำแพงในสุสานจนไม่สามารถแบ่งแยกความแตกต่างได้สุสานใต้ดินจึงกลายเป็นพื้นที่แห่งความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง 4. จากสุสานสู่สถานที่ท่องเที่ยวสุสานใต้ดินแห่งปารีสกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมาตั้งแต่สมัยจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตที่สั่งให้เปิดให้สาธารณชนเข้าเยี่ยมชมได้ในปี 1809 สำหรับบางคนสุสานใต้ดินแห่งนี้เป็นสถานที่ไว้อาลัยเหยื่อจากความรุนแรงของการปฏิวัติโดยเฉพาะในเหตุการณ์สังหารหมู่ในเดือนกันยายนปี 1792 ที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,000 รายภายในเวลาเพียง 4 วันแต่สำหรับบางคนก็ต้องการมาเยือนสุสานเพื่อแสวงหาความตื่นเต้นและความบันเทิงจากการเผชิญหน้ากับความตายผ่านโครงกระดูกที่เรียงรายอยู่ภายในและตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมาสุสานใต้ดินแห่งปารีสจัดเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ 14 แห่งในกรุงปารีสที่บริหารจัดการโดยหน่วยงานของรัฐ Museum of the City of Paris 5. กิจกรรมลับๆในสุสานใต้ดินอุโมงค์ของเหมืองใต้ดินในอดีตมีความยาวทั้งสิ้น300 กิโลเมตรแต่นำมาใช้เป็นสุสานใต้ดินแห่งปารีสที่เต็มไปด้วยกระดูกผู้เสียชีวิตจำนวนมากเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นพื้นที่ของอุโมงค์ส่วนที่เหลือนำไปใช้งานหลากหลายอย่างตั้งแต่การทำฟาร์มเห็ดใต้ดินโรงเก็บเบียร์ไปจนถึงใช้เป็นหลุมหลบภัยและเป็นจุดนัดพบของขบวนการต่อต้านฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ตั้งแต่ปี 1955 เป็นต้นมาการเข้าไปในสุสานใต้ดินโดยไม่ได้รับอนุญาตถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายรวมถึงการกระทำของกลุ่มนักสำรวจที่รักสนุกซึ่งประกอบไปด้วยเด็กวัยรุ่นหรือนักท่องเที่ยวที่สนใจใคร่รู้จนต้องแอบลักลอบลงไปสำรวจอุโมงค์ที่ถูกทิ้งร้างใต้กรุงปารีสโดยไม่ได้รับอนุญาตตำรวจปารีสหน่วยพิเศษจึงต้องออกลาดตระเวนตรวจตราตามเส้นทางใต้เมืองเหล่านี้ซึ่งในปี 2004 เจ้าหน้าที่ได้ค้นพบโรงหนังและบาร์ใต้ดินที่ดำเนินการอย่างผิดกฎหมายซึ่งสร้างความเสียหายแก่สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของกรุงปารีสเป็นอย่างมาก